ช่างน้องเคยเห็นช่างหรือเปล่าช่างนั้นจะตัวไม่เบาจมูกยาวๆมีขาหมุกมีขังงวงมีเชี่ยวแตกงวงมีขางามีหูมีตาหางยาวสวัสดีค่ะน้องออมค่ะวันนี้น้องออมก็จะมารีวิวนี่นะคะช่างเดินได้นี่นะคะแล้วเราอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเราก็มีรูปแบบอย่างเราก็มีกล่องมันก็จะได้ให้มันล็อกในท่านที่มีคนใหม่นะคะแล้วเรามาดูกันเลยนี่นะคะไปเอานู่นจะเอาไว้หน่อยนู่นมีไฟด้วยมีไฟที่ตามีไฟที่ตาด้วยนะคะใช้ถ่านอะไรคะใช้ถ่าน 2A กี่ก้อนคะกี่ก้อนใช้ถ่าน 2A 3 ก้อนใช่ไหมงวงสามารถจะดิดได้ที่ตามีอะไรคะมีไฟใช่ไหมก็มีเสียงมีไฟด้วยร้องมีไฟด้วยมาแล้วไหนเปิดดูฐานให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิไหนมาดูใกล้ๆหน่อยปิดก่อนไหนเปิดปิดตรงไหนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเปิดปิดตรงไหนไหนมาใกล้ๆนี่นะคะอยู่ตรงนี้ค่ะไหนอ่ะอ๋อนี่ใช่ไหมมันจะมีปุ่มเปิดปิดเนาะจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะเป็นแบบว่าเป็นปุ่มเปิดปิดโอเคไหนแล้วก็ใส่ถ่าน 2A 3 ก้อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเป็นอะไรอ่ะอะไรกัดรถกัดค่ะกัดไหนถ่ายรูปหน่อยอ้อมถ่ายรูปหน่อยโอเคมีอะไรอีกไหมเท่านี้ไหมนะคะก็ทีนี้น้องออมดูกล้องด้วยลาไปนะคะแต่ก่อนที่น้องออมจะนะครับน้องออมมีคำถามให้เพื่อนๆช้างนะคะมีไฟสีอะไรอ่ะมีไฟที่ตาสีอะไรอย่าลืมคอม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทั้งนั้นนี้นะคะ บ๊ายบาย